ดีครับผมเองผมชื่อทีวาชื่อช่อง ROV ตาเอ็กตรูแต่ในมือถือเหมือนเดิมไม่มีคอมก็เล่นไม่ได้โอเคนะทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วจะเกมยิ่งต่อยหัวเองเลยก็ชุดคนมันตึงอะครับขอโทษเอาไข่เอาซองดิแท็กถาวรหรือเปล่าได้คาตาดาฮิบะโอ้ช่างเท่สุดเกินไอ้แกเปล่าธรรมดานี่หว่าส่วนฉันก็นักกากหัวละนักกากหัวไม่เจ็บคอไม่หมดแล้วสู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์หลังจากนั้นก็มากันเลยลงไหนดีลงหอนาฬิกาตายยกตีนี่เดินโอ้โหตายยกตีก็ตายยกตีวะไม่เอาก็ได้วะหลังจากที่บอกว่าจะตายยกตีกันเราก็รีบดิ่งไปหอนาฬิกาเพื่อจะไปเอาตบอนาถเหรอนะกลัวไปเลยเราเริ่มยิงกันแล้วตะบุกนี่คือป้องกันตัวตอนนี้ผมเดี๋ยวนะจากที่ผมมีทำสารกับวิกเตอร์แต่มันยังไม่ใช่วิกเตอร์เป็นอะไรที่โหดร้ายมากของแรงเอาไอ้กระแสไปมาหยุดกูทีตายแล้วนะหนึ่งตัวจะลงไปเก็บของมีอะไรดีๆแต่ผมคงไม่แบ่งให้เพื่อนผมก็เลยปรากฏว่ามีของดีอยู่ไม่กี่อย่างไปเจอปืนต่อยว้าผมอยากได้มันมากผมเลยแลกมันมามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเลยผมอยากได้มันยังไงล่ะพอผมได้จับมันผมรู้สึกบนขึ้นสวรรค์ผมรู้สึกได้กินชัยชนะไอ้เพื่อนผมนะมันชื่อชัยชนะไม่ใช่แล้วจากที่ผมฆ่าได้1 คนผมก็เพิ่งไม่สังเกตเห็นว่า
นั้นผมก็ได้แม็กเซเว่นมาครอบครองเอาไป44แล้วผมก็เริ่มทิ้งของหาของเก็บของทิ้งของใส่หมดตัวหมดเลยอีกนั้นผมได้ไปเจอแม็กซ์อีกอันนึงผมไม่กล้าเอาไปใครอ่ะผมก็เพิ่งอาจจะเพิ่งได้ผมกลัวว่าเขาจะมาก็กลุ่มแม็กซ์เซเว่นกันใหม่ผมเชื่อว่าเขาได้กันหมดทุกคนแล้วเราจะขึ้นไปบ้านดีแล้วกันข้ามต่างแต่มันข้ามไม่ได้ฟ้าผมเลยตามหาของเอาแทน Follow me. ขึ้นไปนั่นแหละแล้วเขาก็บอกให้ตามเข้าประตูมาแต่ผมไม่ตามผมเลยหาเก็บของหลังจากนั้นผมก็เก็บของมาแล้วซื้อของมาแบบกัน Enemy spotted. เจอศัตรูผมไม่รู้ว่ามันจะมีวอลหรือเปล่าผมก็ไปใส่ทับก่อนตายขึ้นมาแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาไม่อยู่ใกล้ๆเขาอยู่ไกลโน่นผมไม่ไปแล้วตอนแรกจะไปตอนมาขาวสามจะถูกสามีเพิ่งซื้อมาโอ้จบกันใช้พันหนึ่งซึ่งเขาใช้นิชาแต่ไม่ใช้ไม่ใช่ก็ไม่รู้ไม่มั่นใจผมเลยไปเปิดกล่องดีกว่ามันทำให้ผมเศร้าอีกครั้งเพราะมันไม่มี AWM ไงล่ะแต่เพื่อนก็สามารถจัดการมันได้เพื่อนเก่งมากเลยแล้วเพื่อนก็นั่งดูไม่ได้ตายจีบมาตรงนี้เดินตามหาศัตรูต่อผมคิดว่ามันน่าจะศัตรูตายที่ผมน่าจะได้เอ็มแน่นอนผมเลยตามหาศัตรูไปเรื่อยๆผมก็จะไม่ผ่านมันเป็นเกมมันจะเหนื่อยได้ยังไงผมเลยวิ่งตามหาไปเรื่อยๆจนผมไปเดินเหยียบวงนี้แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะไปเดินเหยียบทำมะเขืออะไรวะจะไปเดินเหยียบทำมะเขืออะไรแก Follow me. ตามข้าพเจ้ามามันหน้าตาไม่เพื่อนเอาตามแต่เพื่อนไม่ตามโธ่หรือว่าจะตามกันไอ้บัดซบเอ้ย
วะเท่านี้หรอกอืมผมก็ได้ไปอยู่หลังเพื่อนดูตูดเพื่อนนะผมเลยดูตัวเองชัดๆข้างในมีหน้ากากด้วยมีถ้าผิดเบอร์ผมเลยเต้นโชว์ไปหนึ่งทีจากที่เราอยู่ตรงนี้ไอ้ตู่ลูกค้าไอ้ตู่ลูกฉันไปอยู่ตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นก็รอวงเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้ด้วยแหละยิ่งเลือกเขาซะหน่อยเขาจะเห็นผมแต่มันจะไม่ได้พ้นน่ะเพราะว่าผมได้เห็นแล้วเอ้าทำร้ายตัวเองอีกพระเจ้าก็ประทานสไนเปอร์มาให้ได้สไนเปอร์มีแค่อันเดียวไม่จ้ะวงสุดท้ายอยู่ตรงนี้บอกเลยเนี่ยดูเดียว
ตัวเท่านั้นนะมันกำลังวิ่งเข้าวงมาแน่นอนเพื่อนกระโดดเข้าไปชาร์จไอ้ชนะอุยาครับทุกคนเอ้ยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะโอ้โห